ก็วันนี้เป็นก็มาร้องมาอัดเพลงนะมาอัดเพลงเวอร์ชันจีนของน้องเพิร์ทที่ร้องไปชื่อเพลงว่าเหตุผลที่ฉันไม่กลับมานะคะจริงๆพี่ก็เห็นทีเซอร์อยู่บ้างแล้วเพลงหนังเรื่องนี้ทีเซอร์ก็วนอยู่ในจีในฟีดเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็พี่ก็เคยฟังอยู่แล้วว่าเพิร์ทเขาร้องเพลงนี้ครับส่วนตัวกับเพิร์ทกับบาร์ก็เป็นเด็กที่เราไปเอาไปที่เมืองจีนอยู่แล้วด้วยครับแต่ในส่วนของเวอร์ชันจีนมันจะแตกต่างหรือว่ามันจะเหมือนกันยังไงบ้างจริงๆสำหรับบี้ไม่ค่อยต่างมากครับเพราะว่าเดโมทุกอย่างมันเหมือนกันแล้วก็เนื้อเพลงก็คล้ายๆกันเขาก็แปลจากเนื้อไทยครับก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างมากครับแต่ว่าบี้อาจจะแก้บางคำภาษาจีนที่มันอาจจะให้มันเพราะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับมีกังวลกดดันไหมไม่ค่อยช่วงนี้เหมือนเดินสายแบบร้องเพลงประกอบเยอะมากเลยให้เขารู้ได้เราให้เขารู้ว่าเรายังเป็นท้องอยู่แบบช่วงนี้ไม่ได้แบบซีรีส์หนังอะไรติดต่อมาเดี๋ยวก็มีหนังมาดูเพลงประกอบหนังอีกเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราพอเห็นทีเซอร์ไปบ้างแล้วมันทำให้เราได้แบบอินขึ้นไหมพี่ว่าแบบกับเพลงต่างๆที่เราจะต้องถ่ายทอดอารมณ์ออกมาจริงๆเราเองอ่ะก็เห็นซีรีส์วายหรือหนังวายเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็เราเองก็ทำบริษัทที่เอาซีรีส์ไปที่เมืองจีนประมาณแบบซีรีส์วายอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ดูอะไรมาเยอะแล้วก็บี้เองก็เห็นทีเซอร์ตั้งแต่วันแรกแล้วก็บี้ก็เห็นว่าพี่สงการก็ร้องเพลงในประกอบหนังเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็บี้เพิ่งทราบมาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่พี่พศกำกับเองด้วยแล้วลงทุนเองด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆก็วันนี้แอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะวันนี้โปรดิวเป็นพี่เวสป้านะครับก็บี้ไม่เคยได้เจอแต่บี้เคยได้ยินชื่อเสียงมาตลอดก็เดี๋ยวต้องรอดูครับจริงๆแอบกดดันไหมครับเพราะเห็นเหมือนว่าเหมือนเวอร์ชันนี้มันคือความตั้งใจของเขาว่าจะเอาหนังเรื่องนี้ไปฉายที่แบบต่างประเทศด้วยโดยเฉพาะจีนอะไรเงี้ยกดดันไหมเพราะว่าเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในหนังเรื่องนั้นก็จะทำให้ดีที่สุดแหละเพราะว่าบี้เองก็ถนัดภาษาจีนเนาะถ้าพูดถึงว่าร้องเพลงภาษาจีนบี้ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่บี้ค่อนข้างที่จะถนัดอยู่แล้วเพราะเป็นภาษาบ้านเกิดด้วยครับเรียกว่าเข้าปากเลยเข้าปากเพลงวันแรกที่ส่งเพลงมาก็เพราะครับแล้วก็ดูจากเดโมก็ไม่ได้ยากมากครับไม่ตัดสินใจรับก็เป็นพี่พศนี่แหละจริงก็เป็นพี่พศแล้วก็พี่พศฝากพี่โอStar Hunter ใช่ไหมฮะ Star Hunter พี่โอ Star Hunter ติดต่อมาพี่โอเนี่ยก็เราสนิทกันอยู่แล้วสนิทกันเหมือนพี่น้องกันแล้วก็มีอะไรพี่โอพูดมาผมไม่ค่อนข้างที่จะไม่เคยปฏิเสธเขาอยู่แล้วครับให้พี่วีดได้ฝากนะครับกับเพลงนี้แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงนะฮะ Tell the world I love you นะครับก็เป็นเพลงประกอบที่น้องเพิร์ทเขาร้องไว้แล้ววันนี้บีมาร้องเพลงเวอร์ชันจีนก็อยากจะฝากทั้งหนังเรื่องนี้แล้วก็ฝากเพลงประกอบเวอร์ชันจีนด้วยครับค่ะแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่บีฝากแฟนคลับชาวจีนนิดนึงค่ะเป็นเวอร์ชันจีนเลยค่ะ大家好我是徐志贤我今天来录制一首电影的歌曲叫做 Tell the world I love you 的一部电影然后希望大家能够多多支持因为这首也是 Perth唱了一首泰文的歌然后我今天来翻译唱成一首中文歌所以希望大家能够多多支持这部电影还有这部电影的主题曲谢谢大家终于不再寻找回家的路听说你还过得幸福就算没白付出就算几年伤痛终于不再寻找回家的路你说你过得还算幸福你的担心没辜负对你的爱是我的桎梏